ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ภูเก็ตค่ะกอย่าก็จะพามาเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะซึ่งเราก็จะมาดูความพร้อมมาก่อนที่เขาจะเปิดประเทศเนี่ยนะคะภูเก็ตบรรยากาศเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นตามตึกด้านหลังเนาะว่าเราอยู่ที่ย่านเมืองเก่าของภูเก็ตนะคะแต่ว่าไหนๆเราก็มาเที่ยวภูเก็ตทั้งทีนะคะก็ต้องให้คนท้องที่ภูเก็ตเนี่ยเขามาช่วยแนะนำสถานที่กันหน่อยนะคะก็ต้อนรับน้องพีเลยค่ะพี่กอย่าก็คือตอนแรกพี่นัดชุดไว้ว่าเป็นชุดชิลๆครับโทนสบายๆแบบไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยเราดูชุดพี่กับชุดพี่กอย่าไปเที่ยวทะเลสไตล์พี่โอเคแต่ว่าพี่เพิ่งรู้เลยว่าจริงๆพี่เป็นคนภูเก็ตตั้งแต่กำเนิดเลยเนาะใช่ครับก็คือเป็นคนภูเก็ตแล้วก็ไปเรียนมหาลัยที่กรุงเทพครับผมตอนนี้ก็ทำงานที่กรุงเทพด้วยแต่ว่าจังหวัดภูเก็ตตอนนี้จะพามาดูกันว่ามันซบเซาแค่ไหนครับผมแต่คลิปนี้ก็จะพาเที่ยวกันแบบสบายๆนะครับสไตล์แบบวอล์กที่ยูทูบเบอร์ชอบทำกันเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับก่อนโควิดป้าไม่ได้ขายอันนี้ป้าขายทุเรียนกับน้ำทับทิมปั่นสดอ๋อนี่เพิ่งเปลี่ยนมาขายใช่เพราะว่าแต่ก่อนป้าขายคนจีนกับขายพวกรัสเซียใช่ไหมรัสเซียกินน้ำทับทิมแล้วก็กินทุเรียนโอ้ยลดสิคะ จากที่เคยขายวันเป็นหมื่นได้วันหนึ่ง2,000 กว่า 2,000 บางวันบางทีนะตอนโควิด2ได้ไม่ถึง1,000ด้วยบางวันอะแล้วเดี๋ยวนักท่องเที่ยวกลับมาป้าจะขายที่ต่อเดี๋ยวกลับไปขายป้าว่าป้าเกิดมันมาป้าก็ต้องขายอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะทำให้คนจีนกลับมาปุ๊บจะให้เปิดให้เหมือนเดิมมันยังเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเอาแค่ให้เราอยู่ได้ก่อนแค่นี้ก็พอแล้วถ้าเปิดแล้วจะทำให้ป้าขายดีขึ้นไหมป้าคิดว่าป้าก็ต้องขายดีขึ้นเพราะว่าหมอนวดมีงานทำป้าก็ขายหมอนวดอาศัยหมอนวดอยู่แล้วใช่ใช่ใช่เราไม่ได้ต้องการต่างชาติแต่คือต่างชาติเข้ามาเงินหมุนเวียนอยู่ตรงนี้แหละถ้าจากใจจริงป้านะป้าอยากให้อยู่แบบนี้ไปก่อนให้มันหายไปนะใจป้านะป้ากลัวถ้ามารอบสี่พอมาบูมภูเก็ตอีกแล้วใช่ไหมเพราะภูเก็ตเป็นนำร่องแล้วพวกเราโดนก่อนทุกทีเลยกว่าจะเข้าที่ภูเก็ตนี่ต้องมี2 เข็มใช่ไหมนั้นมันก็ไม่ใช่100%ทีอ่ะตอนนี้เปิดซันบ็อกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันฉีดวัคซีนหรือยังครับฉีดแล้วค่ะ2 เข็มเรียบร้อยค่ะซิโนแวคค่ะไม่มั่นใจแต่ว่าโอเคจากเข็ม3 เข็ม4ก็ยอมกันนะไปต่อได้ค่ะโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่คาเฟ่นะคะชื่อว่าลงจานซึ่งน้องพีก็เป็นคนแนะนำมาใช่ไหมคะอยู่ตรงป่าตองเลยถ้าใครมาที่ภูเก็ตร้านนี้ก็เพิ่งจะเปิดใหม่ไม่นานด้วยใช่แล้วเบเกอรี่อร่อยครับผมใช่ก็คือทางร้านเขาบอกว่าให้สั่งเมนูนี้ชื่อว่า To the Moon อันนี้เนี่ยแบบเป็นอีลอนมัสก์บิตคอยอะไรนะก็คือเป็นชื่อเมนูซึ่งข้างในอะค่ะจะเป็นเบเกอรี่เขาทำไว้9 ชั้นนะคะใครมาภูเก็ตก็ลองแวะมาได้พี่กอย่าจะเห็นใช่ไหมว่าวันนี้เรานั่งกินโต๊ะเดียวกันได้แล้วคือมาตรการในภูเก็ตตอนนี้คือมันคลายล็อกแล้วครับมันเริ่มที่จะผ่อนคลายแบบให้ร้านอาหารร้านคาเฟ่เนี่ยกลับมาเปิดได้ตามปกติแล้วก็นอกจากนั้นเราเนี่ยยังขายแอลกอฮอล์ได้ด้วยนะถึง5 ทุ่มแต่ว่าพวกร้านกลางคืนอะไรยังเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้สถานบันเทิงผับบาร์อะไรเงี้ยครับยังคงปิดอยู่เหมือนเดิมใช่แต่ว่าก็เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นเพื่อที่จะรองรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่แหละครับผมที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ในภูเก็ตตั้งแต่วันที่16 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจังหวัดภูเก็ตทำการคลีนแอนด์เคลียร์ครับผมพี่กอย่าก็คือคนที่จะลงมาภูเก็ตจะต้องผ่านการสวอปก่อนอย่างที่พี่กอย่าลงมาต้องผ่านการอะไรมาบ้างคือแบบเขาจะมีกฎว่าถ้าคุณจะมาภูเก็ตคุณต้องได้รับวัคซีนครบ2 เข็มหรือถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนครบคุณต้องสวอปภายใน7 วันเป็นผลการสวอปใช่แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าแอสตราเซเนกาเข็มเดียวเนี่ยก็มาได้ใช่แต่ว่าถ้าใครซิโนแวคก็ต้อง2 เข็มนะคะใช่ครับแล้วก็พอมาถึงตอนที่พี่ลงเครื่องคือสนามบินเงียบมากคือคนน้อยแบบตอนนี้เที่ยวบินที่มาภูเก็ตช่วงก่อนจะเปิดแซนด์บ็อกซ์เนี่ย1 สายการบินวันหนึ่งจะมี1 รอบเท่านั้นแล้วพอมาถึงเขาก็จะให้โหลดแอปเหมาะชนะก่อนแล้วก็ให้ไปลงชื่อใน Go to Phuket คือมาตรการนี้เนี่ยมันเรียกว่า Clean and Clear ครับพี่กอย่าเขาตั้งใจที่จะให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเพื่อที่จะรองรับการเปิดเกาะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็ลดลงจริงๆจาก
ก่อนหน้าที่จะมีมาตรการนี้อยู่ประมาณ 10-20 คนต่อวันตอนนี้ก็เหลือประมาณ3คนอะไรเงี้ยครับบางวันก็คือแทบจะไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ว่าก็ยังทำให้ได้ศูนย์แบบ 100% เนี่ยยังทำไม่ได้ครับผมขณะที่ตอนนี้สถานการณ์การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่กอย่าที่พี่กอย่าได้ตามข่าวมาตอนนี้เท่าที่ตามอ่ะ อืม คือหลายคนก็จะรู้ว่าอย่างในกรุงเทพอ่ะมันมีคลัสเตอร์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นใช่ไหม ครั คะ บ คือภูเก็ตอ่ะก็เป็นแบบจังหวัดที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาจะเปิดแซนด์บ็อกซ์ก็คือเป็นแบบจังหวัดที่จะมีการนำร่องท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็ตอนแรกที่เรามีการเริ่มกระจายวัคซีน ครับ วัคซีนก็มาลงที่ภูเก็ตเยอะมาก แต่ว่าพอมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นในกรุงเทพอ่ะตอนนั้นพี่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายกสมาคมท่องเที่ยว ครับ เขาก็บอกว่าวัคซีนอ่ะก็ถูกกระจายมาที่กรุงเทพก่อนบ้างหรือว่าไปยังพื้นที่ที่แบบอย่างสมุทรสาครอย่างเงี้ยระบาดเยอะเขาก็กระจายไปตรงนั้นก่อนภูเก็ตอ่ะก็มีการทำโครงการของเขาที่เรียกว่าชั่นฉีดแล้ว ก็คือคนที่ฉีดวัคซีนที่ คือฉันฉีดแล้ว ฉันฉีดแล้วเป็นภา ครั ษา บ ใต้ก็ทยอยฉีดมาเรื่อยๆก่อนที่จะถึงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะต้องฉีดให้ครบจำนวนประชากร เฉพาะในเกาะภูเก็ตเนี่ยนะคะประมาณ 70% ของประชากร ครับผมเพื่อที่ให้เกิด herd immunity ใช่ แต่เอาตรงๆ คือตอนเนี้ยก็ยังไม่ถึง แต่ว่าก็แบบทยอยฉีดไปเรื่อยๆ นั่นแห ครั ละ บผม นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามขึ้น1 กรกฎาคมเนี้ยก็ต้องเปิดให้ได้แหละ เปิดให้ได้ ก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยตามชื่อเลยนะคะทุกคนก็คือว่าแซนด์บ็อกซ์อ่ะหมายถึงแบบแปลแบบเด็กๆก็คือกระบะทราย หรือว่าแปลให้แบบดูดีขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นพื้นที่ทดลอง ครับ ใช่ไห ผม ก็คือด้วยภูมิประเทศของภูเก็ตอ่ะมันเหมาะที่จะเป็นแบบพื้นที่แรกแล้วก็เป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดเศรษฐกิจของประเทศด้วย ใช่ ทีนี้เนี่ยมาตรการของคนที่จะมาภูเก็ตได้อ่ะอันดับแรกก็คือคุณอ่ะจะต้องมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงเสี่ยงต่ำ ครับผม แล้วก็จะต้องได้รับวัคซีนครบ2 เข็มแล้วถึงจะเดินทางมาที่ภูเก็ตได้ แต่พอมาถึงก็คือต้องอยู่ในภูเก็ตอ่ะ14 วัน ตัวเนี้ยพี่ว่าคนงงบางคนอ่ะเขาเข้าใจว่าต้องมากักตัวที่ภูเก็ตคืออยู่แต่ในห้องหรือเปล่า14 วันในภูเก็ต จริงๆ แต่ว่า ไม่ ควา ใช่ มจริงไม่ใช่ อืม ความจริงก็คือว่าคุณอ่ะสามารถจะไปไหนมาไหนก็ได้ในภูเก็ต โดยที่ไม่ไปจังหวัดอื่น ถือว่าเป็นการกักตัว แต่ไม่ได้กักตัวในโรงแรมที่ภูเก็ต ใช่ เป็นการกักตัวในจังหวัดภูเก็ต คือยังท่องเที่ยวในภูเก็ตได้ ใช่ ก็แบบ ครับผม มาภูเก็ตก็มาชิลมาแบบนั่งทะเลไปพายเรือไปเกาะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็คือได้หมด แต่ต้องอยู่ในภูเก็ตก่อนพอครบ14 วันแล้วอ่ะถึงจะเดินทางไปจังหวัดอื่นๆได้ในประเทศไทย จริงๆ อย่างที่พี่กอย่าบอกเลยว่าเกาะภูเก็ตเนี่ยเป็นภูมิประเทศที่เหมาะมากสำหรับการที่จะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพราะว่า ใช่ มีทางเข้าออกเนี่ยทางบกแค่ 1 ทางแล้วก็มีทางอากาศใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะปิดแล้วก็ควบคุมการเดินทางเข้ามาของประชากรได้ ตอนเนี้ยพอเริ่มมีข่าวว่าโอเคภูเก็ตอ่ะจะเปิดแซนด์บ็อกซ์แล้วนะครับ ตอนนี้เท่าที่ทราบข่าวก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวที่จะมาที่ภูเก็ตอะค่ะประมาณ300 เที่ยวบินแล้วที่จองมาแน่ๆแล้วก็คือด้วยระยะเวลาที่แบบเขากำหนดไว้14 วันอะ อืม คือพอนักท่องเที่ยวมาเขาก็ต้องมาใช้จ่ายในภูเก็ตมาเที่ยวในภูเก็ต14 วันก็คือต้องใช้เงินประมาณหนึ่งอะเงินมันก็จะลงมาที่เศรษฐกิจในไทยบ้าง แต่ถามว่าจะไปถึงชาวบ้านเลยไหมแบบคนที่เป็นธุรกิจรายย่อยอะอันเนี้ยก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาจะเป็นคนที่แบบบางทีเข้าใจปะมา14 วันคือต้องมีกำลังซื้ออะ ใช่ ก็จะแบ ต้ บ องมีค่าจองโรงแรมอะไรอย่าง ใช่ นี้อีก ก็อาจจะเป็นแบบธุรกิจใหญ่ที่มีพนักงานหลายๆร้อยคนอย่างเงี้ ครั ย บ ก็อาจจะได้ประโยชน์ แต่ว่าร้านเล็กรายย่อยอย่ง ร้าน เงี้ย ส้มตำอะไรเงี้ย ใช่ อาจจะไม่มีคน ก็อาจจะแบบยังไม่ได้รับประโยชน์มาก แต่ก็อาจจะมีบ้างนะคะที่แบบลงไปถึงรายย่อยบ้าง ครับ แต่ ผม เขา เขามีการกำหนดไว้เลยว่ารับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาไทยพี่กอย่าก็จะมีการตรวจสวอป3 ครั้งด้วยกัน ระหว่างการอยู่ในภูเก็ตก็คือครั้งแรกเลยจะเป็นการตรวจหลังจากลงเครื่องมาแล้ว ค่ะ ตรวจเลยแล้วก็จะมีห้องพักรับรองว่ารอผลออกก่อน ถ้าผลเป็นลบเนี่ยก็จะสามารถเข้าพักในโรงแรมที่เป็นชาพลัสได้ ทีนี้พอเข้าพักในโรงแรมปุ๊บหลังจาก 6-7 วันเนี่ยจะมีการตรวจสวอปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าผลตรวจเป็นยังไงบางคนเนี่ยอาจจะพบว่าติดเชื้อหลังจากนั้น บางคนครั้งแรกตรวจก็ไม่เจอ ใช่ครับหลังจาก 6-7 วันที่เดินทางอยู่ในภูเก็ตแล้วเนี่ยก็จะตรวจสวอปอีกครั้งหนึ่งทีนี้วันที่ 12-13 ที่เดินทางมาถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยก่อนที่จะออกไปจังหวัดอื่น ก็จะมีการตรวจสวอปอีกครั้งหนึ่งด้วย เพื่อให้เกิดความมั่นใจจริง ๆ ว่าคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ผลลบจริง ๆ เพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดอื่นได้อย่างปลอดภัยสำหรับใครที่สงสัยว่ากระบวนการที่สนามบินเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะต้องตรวจอะไรบ้างใช้เอกสารอะไรบ้างพี่รวบรวมมาให้ครับไปดูกันเลย ขั้นตอนสำหรับนักท่องเที่ยวโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ลงเครื่องมาต้องมีเอกสารตามนี้และจะต้องผ่านกระบวนการดังต่อไปนี้ครับขั้นตอนแรกก็จะเป็นการผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนครับซึ่งจะเป็นจุดคัดกรองอุณหภูมิร่างกายอุณหภูมิจะต้องไม่เกิน 37.3 องศานะถึงจะผ่านได้
ขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะพานักท่องเที่ยวไปนั่งคอยรับซิมการ์ดเพื่อให้ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะซึ่งจะมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยเตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมเลยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารต่อมาก็จะไปที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารตรงนี้ก็จะตรวจวัคซีนพาสปอร์ตประกันผลตรวจโควิดไม่เกิน72ชั่วโมงแล้วก็แอปพลิเคชันหมอชนะถ้าเอกสารไม่ครบหรือไม่ถูกต้องสายการบินก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ผู้โดยสารกลับประเทศทันทีถ้าเอกสารเรียบร้อยก็จะได้ไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองครับเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบเอกสารของนักท่องเที่ยวซึ่งก็คือใบรับรองเข้าประเทศหรือ COE วีซ่าเอกสารการจองที่พักที่มีใบรับรองชาพัสพอผ่านตม.มาแล้วก็รับกระเป๋าครับผ่านศุลกากรและเข้ารับการตรวจสอบพอเสร็จแล้วก็จะไปยังจุดนัดรับเพื่อเดินทางไปยังที่พักและรอฟังผลที่พักครับถ้ามองจากร้านไปเลยอะค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเล่นเจ็ตสกีหรือไม่ก็ขึ้นล่มอะค่ะแล้วก็มีเล่นน้ำแล้วก็จะมีเรือที่เขาออกเกาะใกล้ๆนี้ค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะปกติ 2-3 ทุ่มคนยังเดินพลุกพล่านจนถึงเที่ยงคืนค่ะแต่เนี่ย 2-3 ทุ่มก็คือมืดแล้วค่ะดูง่ายๆแค่เซเว่นแฟมิลี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะ รู้สึกใจหายไหมพอมันเงียบอย่างนี้ มากค่ะมันไม่ชิน กลัวเรื่องแบบว่าสมมตินักท่องเที่ยวมาแล้วเดี๋ยวมีเชื้อมาติดอีกอะไรเงี้ยกังวลไหมคะไม่ค่ะน่าจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กับโลกนี้มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะที่ว่าป่าตองได้ผลกระทบครั้งแรกเลยค่ะเราก็เลยอยู่กับอันนี้ได้แล้ว แต่คือฉีดวัคซีนกันครบเรียบร้อยแล้วค่ะใช่ค่ะฉีดของอะไรไปครับเป็นซิโนแวค2 เข็มมั่นใจค่ะเสียงไม่ค่อยเลย โอเคครับขอบคุณมากเลยนะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หาดป่าตองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เคยมาภูเก็ตเนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าที่ป่าตองเนี่ยเป็นหาดหลักๆที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวมากแล้วก็ปกติตรงนี้ถ้าเดิมก่อนโควิดก็จะเป็นที่ที่แบบคนมาอาบแดดคนมาขับเจ็ตสกีมาโดดร่มมาทำกิจกรรมริมชายหาดทั้งวันเลยที่กอย่าร้อนๆอย่างนี้คนเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าแทบจะไม่มีคนมาเลยเงียบกริบครับผมค่ะก็จะมีแต่เด็กที่อยู่ในท้องที่มาเล่นน้ำบ้างนะคะอันนี้ก็คือภาพภูเก็ตก่อนที่จะมีการทำโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะซึ่งภาพนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยเห็นมาปีกว่าๆแล้วที่ยาวนานหลังจากมีการระบาดโควิด -19 ทีนี้ตอนนี้เนี่ยมีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นความหวังของคนพื้นที่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่ามีแล้วมีการติดเชื้อมีการเข้ามาของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆก็อาจจะยุติโครงการได้เหมือนกันใช่เพราะว่าหลายๆคนก็กังวลว่าการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยจะเป็นการรับเชื้อเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะครับเขาก็มีการกำหนดมาตรการตรงนี้ไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย90 คนต่อสัปดาห์มีการกระจายโรคไปครบทั้ง3อำเภอหรือว่ามากกว่า6ตำบลมีการระบาดเกิน3คลัสเตอร์หรือว่าหาจุดเชื่อมโยงกันไม่ได้แล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อครองเตียง 80% ของศักยภาพที่จะรับได้ก็อาจจะมีการปรับมาตรการครับผมหรือว่ายุติโครงการพี่กอย่าตรงนี้เนี่ยเขามีการกำหนดไว้ยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องการปรับมาตรการคือถ้าเข้าข่ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะก็จะมีสเต็ปทั้งหมดเนี่ย4สเต็ปด้วยกันอันดับแรกอาจจะเป็นการลดกิจกรรมก่อนที่คนใกล้ชิดกันคนสัมผัสกันนะคะอันที่2ก็คืออาจจะมีการซีลรูทสำหรับเส้นทางที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปอันดับที่3คือจะเป็นการกักตัวในโรงแรมก็คืออาจจะออกไปไหนไม่ได้เลยต้องเป็นการกักตัวในโรงแรมก่อนถึงจะไปเที่ยวได้นะคะแล้วอันดับที่4คือเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะก็คือเรื่องของการยุติโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปเลยนะคะก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีการควบคุมการระบาดยังไงแล้วก็ต้องบาลานซ์กันระหว่างเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการควบคุมโรคครับผมข้อกำหนดหนึ่งของการเข้าพักในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับคือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเข้ามาพักในโรงแรมที่ได้รับใบรับรองชาพลัสด้วยที่ก็ได้เข้าเซิร์ชในเว็บไซต์ของชาแล้วเนี่ยมีโรงแรมในภูเก็ตเนี่ยประมาณ300แห่งด้วยกันที่ได้รับใบรับรองนี้แล้วนะครับค่ะอันนี้คือทีก็คือไปขโมยของเขามาเลยใช่เพื่อให้เห็นว่าได้รับจริงๆนะคะครับผมซึ่งการที่จะเข้าร่วมกับทางชาพลัสเนี่ยนะคะโรงแรมแต่ละโรงแรมจะต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างนะคะแล้วก็โรงแรมรายเล็กรายย่อยเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมได้หรือเปล่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปพูดคุยนะคะกับบูติกโฮเทลแห่งหนึ่งค่ะที่อยู่ที่ภูเก็ตนะคะชื่อว่าหลับสบายเฮาส์นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะไปกันเลยกดแล้วนะคะเดี๋ยวเจ้าของโรงแรมออกมาเลยค่ะปิ้งบังเอิญมากเลย
เร็วสุดๆเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อผิงนะคะ ก็เป็นเจ้าของโรงแรมหลับสบายเฮาส์ค่ะ นี่ที่พี่ถืออยู่คือใบรับรองชาพลัสนะครับ ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ผิงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า กว่าจะได้ใบรับรองนี้มาเนี่ยต้องดำเนินการยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ สำหรับใบชาพลัสนี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องได้ชาก่อน ก็คือสัญลักษณ์ชาใช่ก็คือชา ชา ไม่ใช่ ก็คือสัญลักษณ์ของชาตอนแรกเนี่ยค่ะก็คืออย่างของ Safety Healthy Administration ของททนะคะตอนแรกเราต้องได้มาก่อน แล้วพอได้ชาปุ๊บเนี่ยเราก็ยื่นขอชาพลัสค่ะชาพลัสกับชาเนี่ยแตกต่างกันตรงที่ว่าอย่างชาเนี่ยเริ่มต้นก็คือพวกมาตรการอย่างเช่นล้างมือจุดล้างมือจุดคัดกรองลูกค้าแบบพนักงานใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปเลยค่ะส่วนพอชาพลัสเนี่ยก็คือเพิ่มด้วยที่พนักงานทุกคนเนี่ยต้องฉีดวัคซีนครบมากกว่า 70% ทีนี้ขั้นตอนหลักเกณฑ์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไหมครับหรือตอนนี้ลงตัวหรือยัง อย่างเรื่องการขอชาพลัสเนี่ยตอนนี้อย่างโรงแรมถึงได้แล้ว แต่พวกการรับลูกค้าที่จะเข้ามาในอนาคตอย่างวันที่1อย่างเงี้ยค่ะยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ อย่างเช่นลูกค้าเนี่ยต้องมีการขอใบ COE เพื่อจะเข้าประเทศใช่ไหมคะ ใช่ ซึ่ง COE เนี่ยจะแอพพลายได้คือวันพรุ่งนี้28มิถุนายนแต่ว่าวันที่1เนี่ยเราจะเปิดและมันค่อนข้างทุกอย่างมันกระชั้นกระชิดไปหมดเลยใช่ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่จะมาพักในโรงแรมผิงก็ต้องมีใบรับรองตรงนี้ก่อน ใช่ โรงแรมถึงจะอนุมัติให้เข้าพักได้ ใช่ค่ะ คือเราเนี่ยลูกค้าเขาจองกับเราก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยต้องส่งใบเหมือนทางของชาบาเนี่ยก็คือระบบเหมือน Booking Engine นะคะของทางชาอีกทีนึง โอเค เราต้องคือมันมีเยอะมันมีหลายอย่างก็คือว่านอกจากโรงแรมมีชา plus แล้วเนี่ยลูกค้าที่มาหาเราเนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนเขาผ่านชาบาก่อน แล้วเราก็ส่งกลับไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็ไปยื่นขอ COE เพื่อที่จะมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน แล้วหลังจากที่เขามีมาตรการว่าจะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยค่ะมียอดจองเข้ามาโรงแรมบ้างหรือยังเอ่ย ก็มีแล้วค่ะมีแบบฝรั่งแบบพอเขาว่ามีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ปุ๊บแบบฝรั่งจองมาเลยตั้งแต่สิ้นปีประมาณ 2-3 บุ๊กกิ้งเนี้ยค่ะแต่พอถึงจุดหนึ่งเขาก็แคนเซิลหมดเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่เราเพิ่งมารู้ไม่นานมานี้ว่าอ๋อคือเขาจะมาเมืองไทยได้อะอย่างที่คือแจ้งก็คือเขาต้องมี COE เขาต้องมาเข้าพักเขาต้องมีแบบเหมือนมันมีเป็นขั้นเป็นตอนลำดับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จองปุ๊บก็คือมาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีขั้นตอนอย่างเงี้ยเขาก็คือเหมือนพอมันยากสำหรับเขาเนี่ยบางคนเขาก็ยกเลิกแล้วเราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวต้องยังไงต่อ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เองเนี่ยทางผู้ประกอบการแบบโรงแรมเนี่ยก็คือยังไม่ได้มียอดจองเข้ามาเยอะขนาดนั้นเลยสำหรับอันนี้ผู้ในโรงแรมขนาดเล็กนะคะก็คิดว่ายังไม่เยอะค่ะอย่างตอนเนี้ยอย่างเมื่อล่าสุดเลยเพิ่งมี1 Booking ก็เพิ่งไปเคลียร์แล้วก็ส่งใบชาบา Booking ให้เขาอะไรเงี้ย COE ให้เขาจะได้ไปทำเรื่องของเขาต่ออะไรเงี้ยค่ะเพิ่งมีแค่1เองค่ะ คิดว่าตัวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มันจะช่วยโรงแรมขนาดบูติกได้เยอะแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าคิดว่าช่วยนะช่วยอยู่แล้วแต่ว่าเชื่อว่าลูกค้าทุกคนคงไม่ได้แบบเป็นกลุ่มพรีเมียมทั้งหมดมันต้องมีหลุดมาบ้างแหละสักแบบ10-20 คนจาก100อะไรเงี้ยที่เป็นกลุ่มแบบธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะเขาคงเลือกมาพักแบบโรงแรมขนาดเล็กแต่ว่ามันคงไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนเนี้ยค่ะที่ทททเขาเคยทำก็คือตัวเลขในภูเก็ตอะค่ะมี100,000 รูมไนท์ต่อคืนนะคะแต่ช่วงเนี้ยที่เขา expect สำหรับแซนด์บ็อกซ์เนี่ยค่ะก็คือ100,000 รูมไนท์ต่อไตรมาสคือมันต่างกันเยอะมากก็คือตกแค่วันละแบบ1,000 รูมไนท์ซึ่งมันก็คือแน่นอนเขาก็คงไปที่โรงแรมใหญ่ก่อนอยู่แล้วโรงแรมเล็กๆเขาก็คงไปเป็นท้ายๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะค่ะ มันก็ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนเนี่ยรอจนกว่ามันจะดีขึ้นทั้งหมดพี่กอย่าวันนี้พี่กอย่าไปสัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่ามาด้วยถึงความพร้อมการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์รองผู้ว่าว่าไงบ้างครับ ใช่คือต้องบอกว่าตอนเนี้ยคนน่ะกังวลกันเยอะว่าภูเก็ตเฮ้ยจะเปิดจริงเหรอเพราะว่าคือต้องยอมรับว่าการระบาดเราในประเทศตอนเนี้ยก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แล้วคนก็กังวลว่าถ้าเปิดภูเก็ตเดี๋ยวมีเชื้อจากนักท่องเที่ยวมาหรือเปล่าเดี๋ยวมีเชื้อกลายพันธุ์มาจากประเทศอื่นหรือเปล่าซึ่งจริงๆท่านรองเนี่ยตอบไว้หลายประเด็นมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะฟังเต็มๆเนี่ยก็ติดตามได้ทาง Workpoint Today เนาะเดี๋ยวเราจะออนวันที่29 มิถุนายนนะคะทุกคนก็ติดตามกันได้แต่ว่าคัดบางส่วนนะคะมาให้ฟังกันก่อนค่ะไปฟังกันเลยผมเชื่อว่ามันต่อลมหายใจนะฮะแล้วมันก็ทำให้เกิดมิติใหม่ว่าเราต้องอยู่กับมันนะโควิดไม่ได้หมดในวันนี้พรุ่งนี้แล้วเราจะหยุด
หยุดจนกระทั่งเราไม่มีลมหายใจจากการที่เศรษฐกิจไม่หมุนเวียนมันก็เป็นหายนะอีกประการหนึ่งนะฮะนอกจากการที่เราจะต้องเสี่ยงกับโลกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราบาลานซ์สองเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัยเรื่องเศรษฐกิจผมเชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นคำตอบที่น่าจะดีมากๆนะครับแต่มีความเสี่ยงไหมมีครับเราก็ต้องอุดรูรั่วให้มากที่สุด ทุกคนครับเราพาทุกคนมาปิดคลิปกันที่แหลมพรหมเทพนะครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเกาะภูเก็ตเลยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยปกติแล้วในช่วงก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยพี่กอย่าจะมีนักท่องเที่ยวราว14 ล้านคนต่อปีนะครับสร้างรายได้กว่า 400,000 กว่าล้านบาทเลยนะครับซึ่งถือมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมากถึง 80% ครับผมสำหรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยพอจะมีความหวังบ้างไหมครับค่ะสำหรับโครงการนี้เนี่ยเมื่อสักครู่อย่างที่ก้อยไปสัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่านะคะท่านก็บอกว่าภายใน3 เดือนเราตั้งเป้าว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาภูเก็ตประมาณ 129,000 คน หรือว่าอาจจะนำเม็ดเงินนะคะเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยกว่า 11,000 ล้านบาทซึ่งก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าเราจะเป็นไปได้ตามเป้าหรือเปล่าครับผมอาจจะไม่ได้มากเท่ากับช่วงที่ก่อนโควิดแต่ก็พอจะกระเตื้องเศรษฐกิจช่วงนี้ได้บ้างใช่ใช่ครับ Workpoint Today ยังมีประเด็นอื่นๆนะครับเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็เกี่ยวกับมาตรการการควบคุมโควิดอีกหลายคลิปเลยครับก็สามารถกด subscribe เพื่อติดตาม Workpoint Today กันได้นะครับใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนเที่ยวน้อยมากๆเลยนะคะก็มาเอาใจช่วยผู้ประกอบการที่ภูเก็ตกันนะคะและที่สำคัญคือทุกอย่างคือตอนนี้ราคาดรอปลงมากๆเลยค่อนข้างจะเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวไทยในช่วงนี้ใครที่มีโอกาสก็มาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะครับผมลาไปด้วยวิวแหลมพรหมเทพครับบ๊ายบาย